สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเราจะมาถักตัวคัพของชุดชั้นในกันนะคะวันนี้จะสาธิตในแพทเทิร์นที่1นะคะเป็นแพทเทิร์นที่ใช้ลาย F กับ X นะคะหรือพอ1คอกับคอทอสลับกันแค่2ลายนี้เท่านั้นนะคะค่ะอุปกรณ์ก็จะมีไหมพรมนะคะตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะเป็นขนาด4พายนะคะแล้วก็ฟองน้ำนะคะเอาไว้เสริมเต้าด้านในนะคะแล้วเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นเบอร์3/0หรือ4/0ก็ได้นะคะตามที่เพื่อนๆถนัดนะคะหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะอยากให้เพื่อนๆช่วยนะคะกด Subscribe นะคะติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะหากพร้อมกันแล้วค่ะไปชมกันเลยค่ะเรามาเริ่มต้นด้วยโซ่20นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เมื่อได้โซ่20แล้วนะคะจากนั้นนะคะในแถวที่1นะคะเราจะข้ามโซ่ไป1หลักค่ะแล้วมาทำคอทอในหลักที่2ค่ะค่ะจากนั้นสลับไปทำพอ1คอในหลักถัดไปนะคะสลับไปทำคอทอค่ะในหลักถัดไปค่ะแล้วก็ทำพอ1คอในหลักถัดไปนะคะแล้วก็คอทอค่ะพอ1คอนะคะคอทอเราจะถักคอทอแล้วก็พอ1คอสลับกันไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะจนถึงหลักนี้เลยนะคะจะจบด้วยคอทอค่ะคอทอพอ1คอหลักสุดท้ายนะคะจะเป็นคอทอนะคะในแถวที่1งานจะได้เป็นแบบนี้นะคะในแถวที่2นะคะเราจะใช้โซ่2ค่ะเป็นหลักนะคะแล้วก็พลิกงานนะคะกลับมาค่ะในหลักแรกนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยพอ1คอนะคะแล้วก็สลับด้วยคอทอค่ะแล้วก็พอ1คอนะคะคอทอค่ะพอ1คอค่ะเราจะทำสลับกันนะคะโดยเริ่มจากหลักแรกเป็นพอ1คอคอทอแล้วก็พอ1คอคอทอจนจบแถวที่2เลยค่ะจบด้วยพอ1คอนะคะจบด้วยพอ1คอที่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะคอทอพอ1คอคอทอหลักสุดท้ายพอ1คอตรงนี้นะคะค่ะได้งานแบบนี้นะคะ
ค่ะในแถวถัดไปนะคะเป็นแถวที่3นะคะซึ่งเป็นแถวคีย์นะคะเราจะเริ่มต้นโซ่1เป็นหลักค่ะเสร็จแล้วพลิกงานกลับมานะคะเริ่มต้นที่หลักแรกด้วยคอทอค่ะจิ้มที่หลักแรกตรงนี้เลยนะคะคอทอหลักถัดไปนะคะเป็นพอ1คอค่ะคอทอพอ1คอคอทอพอ1คอเราจะถักสลับกันนะคะในแถวคีย์นะคะเริ่มจากคอทอสลับพอ1คอคอทอแล้วก็พอ1คอนะคะไปจนจบแถวนะคะไปจนจบแถวตรงนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะพอ1คอคอทอพอ1คอหลักสุดท้ายของแถวแล้วนะคะของแถวที่3นะคะจะจบด้วยคอทอค่ะอยากให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงค่ะว่าในแถวที่1นะคะแถวที่3ที่เป็นแถวเลขคี่นะคะเราจะขึ้นต้นด้วยคอทอนะคะถักสลับพอ1คอคอทอพอ1คอมาจบสุดท้ายต้องลงด้วยคอทอนะคะคือเลขคี่นะคะแถวคี่ขึ้นด้วยอันไหนให้จบอันนั้นนะคะคือขึ้นต้นด้วยคอทอให้จบด้วยคอทอนะคะส่วนแถวที่เป็นเลขคู่นะคะอย่างแถวที่2แถวที่4นะคะขึ้นต้นด้วยพอ1คอถักสลับคอทอพอ1คอคอทอพอ1คอหลักสุดท้ายของแถวที่2นะคะจะจบด้วยพอ1คอค่ะแถวคู่เริ่มต้นด้วยพอ1คอก็จบด้วยพอ1คอนะคะต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่4แล้วนะคะขึ้นต้นด้วยโซ่2ค่ะพลิกงานนะคะเริ่มต้นด้วยพอ1คอที่หลักแรกเลยนะคะหลักแรกตรงนี้นะคะสลับด้วยคอทอค่ะแล้วก็พอ1คอค่ะคอทอค่ะพอ1คอค่ะคอทอค่ะเราจะถักจนจบแถวที่4นะคะสุดท้ายนะคะจะจบด้วยพอ1คอนะคะค่ะพอ1คอคอทอพอ1คอคอทอพอ1คอในหลักสุดท้ายนะคะของแถวที่4ค่ะต่อไปนะคะแถวที่5นะคะจนถึงแถวที่15นะคะให้ถักแพทเทิร์นเดียวกันนี้เลยนะคะกับแถวที่2และ3นะคะถักสลับแถวกันไปแบบนี้นะคะแถวคู่และแถวคี่นะคะจนถึงแถวที่15เลยค่ะแถวที่5ที่เราจะขึ้นนะคะก็จะเป็นโซ่1แล้วก็เริ่มต้นด้วยคอทอนะคะเราถักแถวที่15นะคะมาจนหลักสุดท้ายแล้วนะคะหลักสุดท้ายของแถวที่15ซึ่งเป็นแถวคี่นะคะจะจบด้วยคอทอค่ะเดี๋ยวเราจะลองวัดดูนะคะด้านกว้างนะคะก็ได้3นิ้วนะคะด้านยาวก็ได้ประมาณ3นิ้วนะคะในส่วนที่1นะคะจะเป็นส่วนของยอดเต้านะคะ
วางในลักษณะแบบนี้นะคะเป็นยอดเต้านะคะจะได้ความกว้างคูณยาวนะคะ3 นิ้วนะคะในส่วนของไซส์ M นะคะส่วนไซส์ L นะคะเพื่อนๆถักแถวเพิ่มขึ้นไปได้นะคะถักโซ่เพิ่มขึ้นไปได้นะคะไซส์ L จะใช้โซ่ประมาณ23โซ่นะคะถักได้ให้ได้ความยาว 3.5 นิ้วนะคะแล้วก็ในส่วนของไซส์ XL นะคะถักโซ่ขึ้นไป26โซ่นะคะจะได้ความยาวประมาณ4 นิ้วนะคะกว้างคูณยาวนะคะเพื่อนๆก็ถักได้ตามขนาดของไซส์ที่ต้องการเลยค่ะทีนี้นะคะเราจะขึ้นในส่วนที่2นะคะซึ่งเป็นส่วนของฐานเต้านะคะตรงนี้นะคะชิ้นแรกที่เราถักตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของตัวเต้าด้านบนนะคะตัวเต้าด้านบนตรงนี้นะคะนี่คือแถวที่1ที่เราเริ่มต้นไว้นะคะแถวที่1ที่เราเริ่มต้นไว้นะคะนับแถวแบบนี้ค่ะวิธีการนับนะคะดูที่ตรงปลายไหมนะคะตรงนี้คือ2แถวค่ะ2แถว2แถว2แถว2 2 2 2นะคะนับได้2 4 6 8 10 12 14แล้วก็แถวที่15ตรงนี้นะคะแถวที่15เราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะในส่วนที่2ที่เราจะถักฐานเต้านะคะก็จะฐานเต้าก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะยาวลงไปนะคะกว้างลงไปนะคะตรงนี้จะเป็นฐานเต้านะคะซึ่งแถวที่15ตรงนี้ค่ะต่อไปนะคะในส่วนของชิ้นในส่วนที่2นะคะเราจะเรียกว่าเป็นแถวที่1ค่ะแถวที่15นี้จะเรียกว่าแถวที่1นะคะแล้วเราจะถักแถวที่15นะคะต่อมาเป็นฐานเต้าทางด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะแถวที่15ก็จะถูกเรียกว่าเป็นแถวที่1นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นถักแถวที่1ในส่วนของฐานเต้ากันต่อเลยค่ะในส่วนของฐานเต้านะคะเราได้แถวที่1มาได้ด้านหนึ่งแล้วนะคะซึ่งก็คือแถวที่15เดิมนั่นเองนะคะเราก็จะมาถักต่อแถวที่1ให้จบอีกด้านหนึ่งนะคะคือด้านฝั่งตรงนี้นะคะก็เราจะเห็นว่าแถวที่15เมื่อที่เราจบไว้นะคะจบด้วยคอทอนะคะในมุมนี้นะคะในมุมเดิมกันนี้นะคะเราจะต่อเพิ่มไปอีก2หลักก็คือพอ1คอแล้วก็คอทอค่ะในหลักเดียวกันนี้เลยนะคะเป็นพอ1คอนะคะแล้วก็มาคอทอที่หลักเดิมเลยค่ะให้เพื่อนๆจำไว้นิดนึงนะคะว่าคอทอตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะนับเป็นหลักที่1นะคะเพราะว่าจากคอทอตรงนี้ค่ะหลักที่1จนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้ของแถวนะคะจะได้ทั้งหมด21หลักนะคะแล้วก็จบด้วยคอทอเหมือนกันนะคะจากนั้นนะคะให้เราถักพอ1คอสลับต่อไปเลยค่ะเพราะว่าตัวสุดท้ายเราจบด้วยคอทอแล้วนะคะเราก็ถักพอ1คอไปเลยค่ะในช่องหลักทางฝั่งด้านนี้นะคะจะดูยากสักนิดนึงนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะพอ1คอจะจิ้มที่หลักตรงนี้นะคะซึ่งเป็นหลักของพอ1คอเดิมอะค่ะที่อยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็คอทอนะคะจิ้มตรงนี้ค่ะได้3แล้วนะคะต่อไปหลักที่4จิ้มตรงนี้ค่ะหลักที่5เป็นคอทอค่ะหลักที่6เป็นพอ1คอค่ะให้จิ้มทุกหลักเลยนะคะหลักที่7เป็นคอทอหลักที่8พอ1คอหลักที่9คอทอ10พอ1คอ11คอทอ12พอ
หนึ่งคอ13คอทอ14พอหนึ่งคอ15คอทอ16พอหนึ่งคอ17คอทอ18พอหนึ่งคอ19คอทอ20พอหนึ่งคอ21หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะคอทอค่ะเราก็จะได้แถวที่1ของฐานเต้าแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่2แล้วนะคะแถวที่2ขึ้นต้นด้วยโซ่2ค่ะพลิกงานกลับมานะคะค่ะให้ทำพอหนึ่งคอเป็นหลักแรกนะคะที่หลักของโซ่ที่เราขึ้นเลยนะคะพอหนึ่งคอหลักที่2ก็คือคอทอค่ะแถวตรงนี้ไม่ต้องนับจำนวนหลักแล้วนะคะให้เราทำทุกหลักสลับกันเลยนะคะพอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอนะคะถัดไปก็พอหนึ่งคอค่ะคอทอพอหนึ่งคอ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 พอมาจะถึงอีกด้านหนึ่งนะคะหลักมันจะแหง่นแบบนี้นะคะมันจะคว่ำแบบนี้นะคะเราต้องคว่ำดูนะคะหลักถัดไปนะคะก็จะเป็นคอทอนะคะเราต้องคว่ำแบบนี้นะคะถึงจะเห็นหลักนะคะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นะคะเราต้องคว่ำมันลงมานิดนึงค่ะคอทอพอหนึ่งคอก็หลักถัดไปก็คว่ำนิดนึงค่ะคือหลักนี้นะคะเพื่อนๆเห็นเนาะแล้วก็คอทอค่ะทีนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วค่ะพอหนึ่งคอถักสลับจนจบแถวนะคะแถวที่2นี้นะคะเราจะจบด้วยพอหนึ่งคอนะคะซึ่งเป็นแถวคู่นะคะคอทอพอหนึ่งคอคอทอพอหนึ่งคอในแถวที่2นะคะจะจบด้วยพอหนึ่งคอนะคะค่ะเราถักแถวที่2มาเป็นแบบนี้นะคะจนจบแถวแล้วนะคะต่อไปจะขึ้นแถวที่3ค่ะ
โซ่หนึ่งนะคะพลิกงานค่ะเริ่มต้นหลักนะคะด้วยคอทอนะคะที่หลักแรกเลยนะคะตรงโซ่นี่เลยนะคะคอทอนะคะแล้วก็พอหนึ่งคอทอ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 พอหนึ่งคอเราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะจนจบแถวที่3เลยค่ะแถวที่3นะคะหลักสุดท้ายจะลงท้ายด้วยคอทอนะคะทอพอหนึ่งคอทอพอหนึ่งคอแล้วก็ทอค่ะในแถวที่3นะคะจบด้วยทอนะคะค่ะเราเริ่มมองเห็นเป็นฐานเต้าขึ้นมาแล้วนะคะแบบนี้นะคะต่อไปนะคะในแถวที่4นะคะถึงแถวที่19นะคะเราจะถักแพทเทิร์นเดียวกันกับแถวที่2และ3นะคะต่อขึ้นไปจนถึงแถวที่19ค่ะเราถักฐานเต้านะคะแถวที่19นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะได้รูปร่างเป็นแบบนี้นะคะส่วนของฐานนะคะแล้วก็ส่วนของยอดนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเราก็จะถักแบบนี้นะคะเหมือนกัน2อันนะคะแล้วก็ในส่วนของฟองน้ำนะคะเราก็เอามาใส่ด้านในแบบนี้นะคะแต่ก่อนที่จะใส่นะคะก็จะต้องเย็บขอบฟองน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆไปดูในคลิปได้นะคะคลิปที่เย็บวิธีการเย็บขอบฟองน้ำนะคะไปหาดูในคลิปได้นะคะของช่องได้ลงไว้แล้วนะคะค่ะจากนั้นถ้าเราทำเสร็จ2เต้านะคะแล้วก็จะมาถักต่อกันนะคะในส่วนเพิ่มเติมในส่วนของแถวที่20นะคะให้2เต้ามาติดกันนะคะเต้าที่1กับเต้าที่2มาติดกันแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเสื้อตัวขอบเสื้อนะคะที่เป็นขอบบาร์ตรงนี้นะคะก็ถักลายเพิ่มขึ้นไปนะคะเพื่อที่จะเป็นลายขอบลายลูกไม้นะคะจะเก็บเพิ่มเติมให้สวยงามนะคะค่ะเพื่อนๆพอได้ไอเดียแล้วนะคะวิธีการทำในส่วนของบาร์ในแพทเทิร์นที่1ของเรานะคะค่ะสำหรับในแพทเทิร์นที่2และ3หรือต่อไปนะคะลองติดตามได้นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามนะคะในการรับชมค่ะตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกการติดตามสำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอให้โชคดีมีความสุขและสวัสดีค่ะ